สวัสดีครับทุกคนอยู่กับฝาปิดเลนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Army Tech Predator Pro Max ครับไฟฉาย Tactical จากแบรนด์เยอรมันที่ให้แสงพุ่งไกลสปอตตรงกลางเข้มๆนะครับแล้วก็มาพร้อมกับสเปคสุดโหดสุดแกร่งขนาดกำลังพอดีมือครับจับใช้งานมือเดียวได้สะดวกสวิตช์ท้ายที่สามารถเรียกแสงเทอร์โบหรือสโตรบได้ทันทีนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปชมฟูลรีวิวกันครับ มาเริ่มกันที่ราคากันเลยนะครับ4,190 บาทโดยประมาณ โดยผมอ้างอิงจากตัว Shopee แล้วก็ Lazada เป็นหลักนะครับ แล้วก็ร้าน Emergency Gear Backpack ตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยโดยตรง โดยราคาอาจจะบวกลบเล็กน้อยนะครับ แล้วแต่ช่วงของโปรโมชั่น ก่อนจะไปแกะกล่องดูอุปกรณ์นะครับเรามาดูรอบๆตัวกล่องก่อนนะเขาเป็นกล่องพลาสติกแข็งนะครับกันกระแทกอย่างดีเลยด้านหน้าจะเป็นรูปไฟฉายแล้วก็สเปคนะครับด้านข้างส่วนด้านหลังนั้นจะเป็นสเปคแบบฟูลเลยนะครับโอเคครับเราไปแกะกล่องกันและนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ภายในกล่องครับ ตัว Predator Pro Max นะครับบอดี้ของเขานั้นจะผลิตจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับ 6061T6 เกรดอากาศยานแล้วก็เคลือบผิวแบบ Hard Anodized 400HV นะครับลักษณะจะเป็นผิวด้านไม่สะท้อนแสงเวลาจับเทียบกับแบรนด์อื่นๆนั้นเราก็จะเห็นความแตกต่างแบบชัดเจนครับซึ่งของ Armitech นั้นก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆแล้วก็แทบทุกรุ่นของเขานะครับจะเป็นตัวผิวเป็นตัวบอดี้จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ผมเปรียบเทียบกับไฟฉายตัวอื่นๆให้ดูถึงขนาดนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกับไฟแช็กซึ่งเรารู้ขนาดกันดีอยู่แล้วจะได้อ้างอิงว่าขนาดจริงๆแล้วของเขานั้นเป็นยังไงนะครับผมก็จับเทียบให้ดูกับตัวไฟแช็กเลยเป็นตัวไฟแช็กที่เราคุ้นเคยครับ ขนาดก็จะประมาณนี้นะครับจับถือพอดีมือเลยในส่วนของหลอด LED นะครับเขาใช้หลอด Luminous SFT70 ซึ่งก็ให้ความสว่างสูงสุด 3,000 ลูเมนทำระยะแสงได้ไกลสุดที่ 590 เมตรครับโคมและกระจกนั้นเขาออกแบบให้แสงตรงกลางนั้นมีความเข้มมากๆนะครับโดยจะอยู่ที่ประมาณ 87,000 แคนเดล่าแล้วก็มีสปิลนั้นที่ถือว่ากว้างแล้วก็สว่างมากนะครับถ้าเทียบกับไฟฉายแนว Tactical ที่สเปคใกล้เคียงกัน นี่คือแสงระดับเทอร์โบนะครับ 3,000 ลูเมนผมส่องให้ทุกคนดูก่อนนะ เป็นตัวอย่างแสงคร่าวๆนะครับ จะเห็นลักษณะแสงตรงกลางเข้มมากๆ สปิลก็ถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับนี่ส่องทั้งระยะใกล้ระยะไกลให้กับทุกคนดู จุดเด่นเลยก็คือความพุ่งนะครับคราวนี้มาไล่แสงกันนะครับนี่คือสภาพแวดล้อมผมเปิดโคมไฟให้ทุกคนดูก่อนจากนั้นเราจะมาที่แสงระดับไฟครับตัวนี้9ลูเมนนะเป็นแสงจุดเด่นของเขาก็คือใช้งานได้ถึง10วันนะครับ9ลูเมนระยะก็ประมาณ5เมตรนะครับต้นมะพร้าวเนี่ยอาจจะ10เมตร จากนั้นผมจะไปที่แสงเทอร์โบนะครับตัวนี้3,000ลูเมนแสงตรงกลางเข้มสปิลกว้างนะครับเป็นวงกลมตัดส่วนมืดส่วนสว่างชัดเจนนะครับเกือบจะเต็มเฟรมนะสำหรับสปิลของเขานะครับจากนั้นมาที่เมน1ครับ230ลูเมนลักษณะแสงเหมือนเดิมแต่ว่าความสว่างก็จะลดลงนะครับใส่ให้ทุกคนดูตรงนี้ไม่เกิน5เมตรนะครับยกเว้นต้นมะพร้าวด้านหลัง แล้วก็มาที่เมน2ครับ660บลูเมนลักษณะแสงเหมือนกันเลยต่างกันที่ค่าความสว่างครับ กลับจากทดสอบแสงตัวอย่างแสงนะครับเรามาดูแบตเตอรี่กันบ้างแบตเตอรี่เป็นแบบ21700ครับความจุ5,000มิลลิแอมป์ชั่วโมงเป็นแบบหัวเรียบนะครับแล้วก็ในกล่องนั้นเขาจะแถมตัวแปลงเพื่อให้ใช้งานได้กับแบตเตอรี่18650ได้ครับซึ่งก็ถือว่าสะดวกนะครับแหล่งพลังงาน ส่วนการชาร์จนะครับเขาจะชาร์จที่ท้ายไฟฉายโดยให้หัวชาร์จที่เป็นแบบแม่เหล็กมาให้นะครับก็ถือว่าสะดวกดีนะครับแต่ว่าข้อสังเกตก็คือต้องพกสายชาร์จไปด้วยจากสเปคที่ผมเคยทดสอบไฟฉายมาทั้งหมดนะครับเจ้าตัวนี้น่าจะแกร่งแล้วก็อึดที่สุดแล้วครับโดยอ้างอิงจากสเปคนะแต่ในการใช้งานนั้นผมก็จะทดสอบให้ทุกคนดูเลยนะครับ ตัวไฟฉายเขาจะมีโครงสร้างแบบ Solid Body Construction ครับซึ่งช่วยลดรอยต่อและก็เพิ่มความแข็งแรงต่อแรงบิดและก็แรงกระแทกทำให้เจ้าตัวนี้นั้นสามารถกันกระแทกจากที่สูงได้ถึง25เมตรครับซึ่งสูงที่สุดที่ผมเคยทดสอบมาเลยแต่ผมคงไม่ทิ้งจากที่25เมตรนะครับกลัวบอดี้เป็นรอยครับเสียดาย
แล้วก็ในส่วนของการกันน้ำนั้นเขาจะมีการซีลตามจุดต่างๆหลายชั้นครับเป็น Dual O-Ring แล้วก็ Extra L-Ring ครับทำให้สามารถกันน้ำได้ที่มาตรฐาน IP68 ที่ความลึก25 เมตรนี่มันไฟฉาย Tactical หรือไฟฉายดำน้ำครับ25 เมตรนี่ถือว่าลึกมากๆครับผม มาดูสวิตช์ของเจ้าตัว Army Tech Predator Pro Max กันนะครับเขามีสวิตช์2จุดก็คือท้ายไฟฉายแล้วก็ที่คอไฟฉายนะครับเขาจะมีระบบสวิตช์อยู่2โหมดก็คือ Surge Mode กับ EDC Mode นะครับโดยในความแตกต่างก็คือ Surge Mode นั้นเขาจะติดที่เทอร์โบทุกครั้งนะส่วนตัว EDC Mode นั้นเขาจะจำลำแสงล่าสุดที่เราเปิดไว้นะครับเปิดขึ้นมาระดับไหนมันก็จะจำไว้นะครับ ผมชอบในส่วนของ Search Mode เพราะว่าเราสามารถเข้าถึงตัวเทอร์โบได้ทันที โดยในการใช้งานนะครับเราจะเป็นดังนี้นะครับกดสวิตช์แบบ Full ครับสวิตช์ท้ายเขาจะติดที่เทอร์โบนะครับจากนั้นถ้าเรากดสวิตช์ด้านข้างจะเป็นการไล่ระดับแสงนะนี่ครับไล่ระดับแสงไป กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการปิดนะครับในโหมดชั่วคราวเรากดสวิตช์ท้ายครึ่งหนึ่งนะครับกดครึ่งหนึ่งแสงจะติดที่เทอร์โบจากนั้นปล่อยดับกดติดปล่อยดับนะครับแต่ว่าถ้ากดลงครึ่งหนึ่ง2ครั้งครับคล้ายๆดับเบิลคลิกนะแต่ว่าครั้งที่2นั้นกดค้างไว้1 2ตัวนี้จะเป็นแสงสโตรบนะครับซึ่งจ้ามากๆครับโอเคแล้วก็ยังมีอีกโหมดหนึ่งนะครับก็คือโหมดไฟซึ่งเราจะทำได้โดยการกดสวิตช์ตรงคอไฟฉายทิ้งไว้นะครับจากนั้นกดสวิตช์ท้ายแสงที่ได้ก็จะเป็นโหมดไฟซึ่งก็จะสว่างที่9ลูเมนตัวนี้รันไทม์ได้ถึง10วันนะครับก็เป็นโหมดใช้งานแบบใช้งานยาวๆเลยสำหรับการออกเดินป่าหรือตั้งแคมป์นะนี่ก็คือโหมดสวิตช์ของเจ้าตัว Army Tech Predator Pro Max ครับ มาทดสอบแสงกันต่อนะครับ ตอนนี้จะเป็นการทดสอบแสงระยะไกลนะครับ ต้นไม้ด้านหน้าที่เราเห็นนั้นประมาณ200เมตรบวกๆนะครับ ผมส่องแล้วก็ซูมให้ดูที่3,000ลูเมนเลยระยะส่องไกล590เมตรจะเห็นว่าระยะแค่นี้ชิวๆสบายๆนะครับผมซูมให้ดูผลลัพธ์จากนั้นปิดครับแล้วก็เปิดขึ้นมาอีกทีให้เห็นความแตกต่างแล้วก็ซูมเมาส์ออกมาครับ นี่คือแสงที่ได้นะครับปิดอีกทีแล้วก็เปิด3,000ลูเมน590เมตรในระยะ200เมตรชิวๆครับจากนั้นผมจะพาทุกคนถือเดินนะครับโดยในการถือเดินรอบนี้ใช้ที่3,000ลูเมนไปเลยถ้าแสงดรอปก็ให้ทุกคนเห็นว่ามันดรอปนะครับสถานที่นั้นมืดสนิทนะครับพอเปิดขึ้นมาเนี่ยแสงในการถือเดินเนี่ยตรงกลางนั้นเข้มมากๆนะครับ เอาจริงๆในการถือเดินนั้นถือว่าใช้ได้นะแต่ว่าจุดประสงค์จริงๆผมว่าถ้าส่องไกลๆนี้เขาจะเหมาะกว่านะเอาครับมาส่องกันต่อนะครับดูความทะลุทะลวงของปลายแสงนะครับจะเห็นว่าเราพอปลายแสงส่องไกลๆเนี่ยเราเห็นรายละเอียดนะเพราะว่าแสงมันเข้มแล้วก็ไปถึงนะครับเนี่ยให้ดูปลายแสงส่วนสปิลนั้นก็กว้างพอประมาณนะครับเกือบจะเต็มเฟรมตัด ส่วนมืดส่วนสว่างตัดขอบแบบคมๆเลยครับสปิลก็กลมนะครับสปอตตรงกลางก็กลมผมถือเดินให้ทุกคนดูเวลามันกระทบต้นไม้ใกล้ๆนะครับบอกได้เลยว่ามันโอเวอร์เนี่ยครับแต่ว่าพอส่องไกลๆเนี่ยมันเห็นรายละเอียดนะเพราะว่าเขาเหมาะกับการส่องไกลจริงๆครับด้วยลักษณะของแสงตอนนี้แสงน่าจะดรอปลงแล้วนะครับแล้วก็มีความร้อนนิดหน่อยซึ่งผมอยากบอกว่าเจ้าตัวนี้ ควบคุมความร้อนคอนโทรลความร้อนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับมันร้อนอุ่นๆไม่ถึงกับลวกมือนะครับแต่ว่าด้วยค่าความสว่างของเขา3,000ลูเมนนั้นไม่ให้ร้อนเลยก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับคราวนี้ลองส่องชี้เป้าไกลๆบ้างนี่งานถนัดครับต้นไม้ครับต้นมะพร้าวครับทำได้ดีแล้วก็สว่างมากๆเลยนะครับชี้เป้าชี้จุดตรวจการส่องไกลๆนี่คือของถนัดเขาเลย ไหนๆถือเดิน2แล้วผมก็ทดสอบให้มันครบให้มันชัดเจนนะครับจะได้เป็นข้อมูลสำหรับการทดสอบมาดูแสง3ระดับของเขากันบ้างนะครับผมเริ่มจากเมน1ครับ230ลูเมนแสงที่ได้เป็นแบบนี้จากนั้นมาที่เมน2ครับ660ลูเมนลักษณะแสงเท่าเดิมแต่ว่าสว่างขึ้นนะครับแล้วก็มาที่เทอร์โบ3,000ลูเมนครับนี่คือแสงของเขาที่ทำได้นะ ผมปิดไปก่อนนะครับ จากนั้นเปิดขึ้นมาอีกทีนึงให้เห็นความแตกต่างนี่ครับไล่แสงให้ดูโอเคครับสำหรับการทดสอบแสงคราวนี้เรามาสรุปกันนะครับสำหรับเจ้าตัว
Armitech Predator Pro Max ผมได้ไฟฉายมาตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับแล้วก็ใช้งานมาเรื่อยๆนะครับเกือบ6เดือนนะถึงได้มาทำ Full Review เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตสรุปแบบเน้นๆสั้นๆนะครับตัวนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ต้องการไฟฉายที่มีลำแสงพุ่งนะครับตรงกลางเข้มส่องสำรวจส่องชี้เป้าส่องไกลๆแล้วก็มีความอึดถึกทนตามสเปคก็คือ การกระแทกที่ความสูง 25 เมตร แล้วก็กันน้ำได้ลึกถึง 25 เมตร เช่นกันนะครับ ตัวนี้เหมาะมากๆสำหรับใครต้องการการใช้งานแนวนี้ หรือต้องการใช้งานในแนว tactical จ๋าๆเลยก็เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของความคุ้มค่านะครับ ค่าตัวจาก 3,000 ไปจนถึง 4,000 ต้นๆ ผมมองว่าคุ้มค่ามากเพราะว่าทั้งในเรื่องของการรับประกันตัวชิ้นงานความน่าเชื่อถือของแบรนด์แล้วก็แพ็กเกจนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นความคุ้มค่านั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะสำหรับตัวผมที่ใช้ไฟฉายมาหลายรุ่นแล้วครับแล้วก็ซื้อมาหลายราคาตัวนี้ผมว่าคุ้มราคาค่าตัวแน่นอนนะครับ ในเรื่องของความคงทนนะครับผมอาจจะไม่ได้ทดสอบกันกระแทกให้ดูนะแต่ว่าในเรื่องของบอดี้รอยขีดข่วนอะไรพวกนี้เขาถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับผมใส่ในกระเป๋าหรือใส่ในกล่องท้ายมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ว่าเขาก็ไม่มีร่องรอยขีดข่วนเลยนะอาจจะมีเล็กน้อยนะครับเป็นรอยขาวๆพอเอามือลูบๆเนี่ยมันก็หายไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากนำเสนอหรือเล่าให้ทุกคนฟังก็คือเทคโนโลยีที่เขาใส่มาแบบจัดเต็มมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการควบคุมความร้อนการกันน้ำโดยเขาใส่ดับเบิลโอลิงนะครับแล้วก็ระบบต่างๆที่เขาใส่มานั้นถือว่าค่อนข้างดีมากๆเอาเป็นว่าผมใช้งานเจ้าตัวนี้มาผมรู้สึกพอใจแล้วก็คุ้มค่านะครับส่วนใครอยากลองก็สามารถไป ซื้อหามาใช้งานได้นะครับผมใส่ลิงก์ไว้แล้วเรียบร้อยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ